จุ่มสิจุ่มสิจุ่มมีตาจุ่มเอาเมื่อกี้สัมภาษณ์ลืมถ่ายวิดีโอเอาไม่สิเนี่ยว่ามาคนนี้ก็ได้ใส่หมวกครับบอลกีฬาอะไรนะไม่บอลบอลกีฬาต้านยาเสพติดครับของทะเลบกครับครั้งที่5ก็ที่1ยิงเงินรางวัล 80,000 ที่2 40,000 ที่3ที่4นี่ก็ทีมละ 5,000 ถ้าสมัครทีมก็ทีมละ 6,000 ประกันทีม 1,000 เป็น 7,000 ตอนนี้ก็มี16ทีมพอดีแข่ง3วันที่3วันที่4วันที่5ครับทุกปีนี้เป็นปีนี้ก็เป็นปีที่5ครับ5 ปีมาแล้ว5 ปีมาแล้วไม่ธรรมดาที่ครับไม่ธรรมดาครับทีมสนามนี้สร้างนักเตะดังๆก็หลายคนอย่างปีที่2สีโรจน์จักรทองมาปีโป้มาก็ติดทีมชาติไปปีที่3ปีที่4ก็มีติดเยาวชนU19ไป 2-3 คนแล้วก็เซ็นอยุธยา FC ก็ต้องสกลศรีบุญเพ็งแล้วก็อนุวัฒน์น้อยหยิมพันธ์ก็เซ็นกับบุรีรัมย์สนามนี้ก็เป็นสนามที่สร้างนักเตะดีๆหลายคนครับที่นี่ที่ไหนนะที่นี่ก็จุดศูนย์รวมก็จะอยู่ตรงที่โรงเรียนทะเลบกครับผมติดกับทางเส้นทางก็ไปมาง่ายครับมาจากดอนยะไซมาจากดอนเจดีมาจากสักกระโจมก็อำเภอดอนเจดีครับจังหวัดสุพรรณบุรีมันอยู่ตรงกลางพอดีระหว่างอยู่เขตรอยต่อของ4-5 อำเภอพอดีตรงนี้ก็อยู่กลางพอดีครับพาผู้หญิงดอกบอลแต่นี้พาผู้หญิงดอกบอลนะครับทีมตัวยางให้วอร์มไม่ได้วอร์มลบผมลบเลยขนาดไม่ใส่รองเท้าเนี่ยเกี่ยวมานี่ดิถ้าแท้ผู้หญิงมึงอายเปล่าอายทำไมคนเยอะแยะบ้าละมั้งเกี่ยวมั้งไอ้น้ำเขียวลบเพื่อนถ้าแพ้ผู้หญิงเหรออายเปล่าเฮ้ยไอ้ทำไมอยู่ตลาดบอลที่ตรงนู้นอาริโอนี่
ไปเร็วๆจะเป็นเดินนะกูไปดียังลูกยังผ่านลูกผ่านน้องกูวิ่งเลยวิ่งตอดเข้าไปเขานะเอาไอ้ผู้แดงยิงจ้าโอ้ยผู้แดงกินแล้วแต่ละแบบบัดนี้เตี้ยตุยว่าตองอ่ะผู้ได้ ก็ได้เอาสื่อเดี๋ยวไปดูในยูทูบแล้ว ผู้ไปรู้แน่เลยกระชายแม่พี่ ครับก็อย่าเลยครับ แม่พี่พี่ดูอ่ะ จบเลยเลยนะครับเด็กหัวยางเอฟซีครับปู่หัวยางครับปู่หัวยางยกมือดิปู่หัวยางการออกไปได้นะครับโดยยิงอะไรเขียวลงตัวจริงด้วยไอ้หมูเขียวหมูอะไรยุโยนเข้ามาครับปู่หัวยางสกัดออกได้ใครไปตั้งวะปูหัวยางนะเข้าไปแล้วครับ1-0ครับเสียสมาธิครับยิงลบดิบังให้ลบจะแย่งกันดิคนละครั้งดิสอนมาครบซ้อนนี่เป็นทหารจะเป็นทหารยังไงต้องครบซ้อนโอ้ยเป็นจำไทยทหารคืออะไรซ้อนครับนี่เราเล็กนี่แหละกินมือใช่ไหมไม่ไหวแล้วกู ร้องไม่ไหวกินครับลูกกินมือนะครับกินมือแล้วเรียบพ่ายไป